สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Slomoji Channel นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Journey Renew คัมภีร์แฟนตาซีครับวันนี้ก็จะมาตอบคำถามนะครับที่เพื่อนๆถามกันเข้ามามากที่สุดอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับว่าจะทำยังไงให้ผ่านดันบำเพ็ญฟ้าดินเนาะที่เราติดกันนะครับก็จะเป็นชั้นที่13ถึงชั้นที่17เนาะที่เราติดกันแล้วก็อยากจะผ่านกันให้ได้เยอะๆนะอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงนี้มีกิจกรรมดรอปคูณ2ด้วยเนาะก็ทำให้เพื่อนๆยิ่งอยากผ่านให้ได้กันมากยิ่งขึ้นไปอีกเนาะถ้างั้นในวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการผ่านด่านบำเพ็ญฟ้าดินให้กับเพื่อนๆกันนะครับซึ่งการผ่านด่านบำเพ็ญฟ้าดินนั้นก็มีหลายปัจจัยด้วยกันนะครับเริ่มต้นก็คือเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าบอสแต่ละตัวสามารถทำอะไรเราได้บ้างนะครับเพื่อที่เราจะได้วางแผนตั้งรับแล้วก็ต่อสู้กับบอสในแต่ละด่านได้อย่างถูกต้องนะครับรวมไปถึงการจัดทีมที่จะทำให้เราได้เปรียบบอสในด่านนั้นๆและก็ทำให้เราต่อสู้ได้ง่ายขึ้นด้วยครับก่อนอื่นนะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ติดตามกันเอาไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับแล้วก็เวลาที่ขึ้นไลค์หรือว่ามีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับโดยผมจะไล่เรียงจากซ้ายไปขวาแล้วกันนะครับจากบอสด้านซ้ายนะครับเดี๋ยวผมจะเรียกตามธาตุของบอสเลยนะครับเพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจเนาะด้านซ้ายก็จะเป็นบอสดินนะครับธาตุดินเนาะแล้วก็บอสดันกลางนะครับก็จะเป็นธาตุน้ำเนาะแล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นธาตุไฟนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากบอสธาตุดินก่อนนะครับเริ่มต้นจริงๆผมอยากจะแนะนำเกี่ยวกับระบบธาตุให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนนะครับว่าเรื่องธาตุเนี่ยจะทำให้เราได้เปรียบยังไงนะครับคือบอสในด่านเนี่ยจะแยกตามธาตุเลยเนาะก็คือเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจัดตัวละครที่ชนะธาตุลงไปนะครับจะทำให้เราได้เปรียบมากๆเนาะไม่ว่าเราจะตีแรงขึ้นนะครับติดคิดที่ข้อง่ายขึ้นโดนโจมตีเบาลงเนาะแล้วก็ในการยัดดีบัฟอะไรต่างๆก็จะติดง่ายขึ้นด้วยนะครับเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องแรกนะครับที่อยากจะแนะนำก่อนเลยนะครับสำหรับเรื่องต่อไปที่เราจำเป็นต้องรู้นะครับก็คือความสามารถของบอสแต่ละตัวนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆเท่าที่เราจำเป็นต้องรู้แล้วกันนะครับสำหรับบอสตัวนี้นะครับเอิ้นหยวนจื่อนะครับหรือว่าบอสดินนะครับบอสดินเนี่ยจะมีความสามารถที่เราจำเป็นต้องเข้าใจอยู่2เรื่องนะครับเรื่องที่1ก็คือบอสดินเขาจะมีสกิลที่ใช้บ่อยที่สุดคือท่าโจมตี3ครั้งซ้อนนะครับเราสามารถลดดาเมจจากการโจมตี3ครั้งซ้อนได้ด้วยการทำให้บอสติดดีบัฟ3ประเภทขึ้นไปนะครับทีนี้หลังจากที่เขาติดดีบัฟ3ประเภทขึ้นไปเขาจะโจมตีลดเหลือแค่2ครั้งนะครับและเรื่องที่2ก็คือหลังจากที่เราสู้กับบอสดินนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับพอเข้าสู่ช่วงเฟสสุดท้ายบอสจะมีการดึงตัวละครที่มีค่าพลังโจมตีสูงที่สุดของทีมเราไปเก็บไว้นะครับหลังจากที่สู้กันต่อไปอีกประมาณ2เทิร์นบอสก็จะคืนตัวละครเรากลับมาให้นะครับจังหวะนี้เราจะต้องรีบปิดบอสให้ได้โดยเร็วนะครับก่อนที่บอสจะดึงตัวละครกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนของตัวละครที่จะนำมาใช้ผ่านบอสดินนี้นะครับผมก็จะพยายามเลือกตัวละครที่เพื่อนๆสามารถหามาใช้กันได้อย่างไม่ยากเย็นมากนะครับโดยผมจะหยิบตัวละครมาให้เพื่อนๆเลือกตามโลกันแบบนี้นะครับเริ่มจากตัวดาเมจก่อนนะครับตัวดาเมจที่ดีที่สุดสำหรับตีบอสดินนะครับคือปีศาจกระดูกขาวนะครับตัวนี้จะแรงที่สุดเลยนะครับแล้วก็ต่อมาลองลงมาก็คือปีศาจหนูนะครับถ้ามี2ตัวเนี่ยแนะนำเลยนะครับให้ลงคู่กันไปเลยเนาะแต่ถ้าหากเพื่อนๆมีไม่ครบนะครับซุนหงอคงที่เป็นตัวเริ่มเกมสามารถใช้งานได้นะครับตีบอสดินนี้แรงเหมือนกันนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะมีอั้งไห่ยี่ด้วยนะครับอั้งไห่ยี่ก็จะทำดาเมจบอสตัวนี้ได้ดีเช่นกันนะครับเนื่องจากว่าอั้งไห่ยี่มีสกิลที่ทำให้บอสติดเผาไหม้ได้ด้วยครับสำหรับเพื่อนๆที่มีวานอน6หูก็สามารถเอาลงมาใช้เป็นตัวดาเมจได้เช่นกันนะครับต่อมาส่วนของดีบัฟนะครับดีบัฟผมจะเริ่มจากราชครูแพะนะครับราชครูแพะจะเป็นตัวที่สามารถพังเกราะบอสได้นะครับและก็ทำให้เพื่อนๆเราที่เป็นตัวดาเมจนะครับโจมตีบอสได้แรงขึ้นไปอีกนะครับก็จะเป็นตัวที่แนะนำตัวแรกเลยนะครับตัวต่อมาก็จะเป็นวิหก9เสียนนะครับวิหก9เสียนสามารถใช้พังเกราะบอสได้เช่นกันนะครับก็ผมแนะนำให้เลือกตัวใดตัวหนึ่งแล้วกันนะครับจะใช้เป็นราชครูแพะหรือเพื่อนๆจะใช้วิหก9เสียนก็ได้เช่นกันนะครับตัวต่อมาจะเป็นเขาทองนะครับเขาทองสามารถดีบัฟใส่บอสได้2ประเภทพร้อมกันเลยนะครับซึ่งก็จะมีดีบัฟที่ทำให้บอสได้เทิร์นช้าลงนะครับและก็จะมีดีบัฟที่ทำให้บอสลดค่าตีโดนลงด้วยนะครับ
แล้วก็ตรงนี้นะครับจะรวมไปถึงว่าเราสามารถทำให้บอสมีดีบัฟ3ประเภทได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับทำให้เราโดนดาเมจจากบอสลดลงด้วยเนาะส่วนเพื่อนๆที่ไม่มีปีศาจเขาทองนะครับก็อาจจะใช้ปีศาจเขาเงินเป็นตัวดีบัฟแทนไปก่อนนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนมีพระกสิทธิคันไว้ในครอบครองแล้วนะครับก็เอามาลงแทนราชครูแพะหรือวิหก9เสียนแทนได้เลยนะครับต่อมาจะเป็นตัวแท้งนะครับเนื่องจากว่าในเกมตอนนี้ยังไม่มีตัวแท้งที่เป็นธาตุไฟนะครับผมก็จะดึงตัวแท้งธาตุดินมาใช้ก่อนนะครับตัวแท้งที่เป็นธาตุดินทำให้เราไม่เสียเปรียบบอสตัวนี้นะครับก็คือตือโป้ยก่ายกับปีศาจหมีดำนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนมีแท้งแสงก็เอามาลงแทนได้เช่นกันนะครับในส่วนของแท้งเนี่ยผมก็จะแนะนำให้ลงแค่1ตัวก็พอนะครับต่อมาจะเป็นตัวฮีลนะครับตัวฮีลที่ดีที่สุดนะครับในการสู้กับบอสดินนี้นะครับก็คือองค์หญิงนกยูงเพราะว่าจะได้เปรียบเรื่องธาตุนะครับแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีองค์หญิงนกยูงใช้เป็นราชินีแม่ไม้หรือพญาผู้กันแทนก็ได้เช่นกันนะครับต่อมาเป็นดันบอสเซียนเท้าเปล่าหรือว่าบอสน้ำนั่นเองนะครับในส่วนของบอสน้ำนะครับผมจะแนะนำว่าเราไม่ควรใช้ตัวละครธาตุไฟลงไปเลยนะครับจะทำให้เราเล่นยากขึ้นอย่างมากนะครับเพราะว่าบอสนั้นจะมีสกิล AOE ที่เป็นท่ากระทืบนะครับจะทำให้ตัวละครธาตุไฟเราติดมึนอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับซึ่งในการต่อสู้กับบอสน้ำนะครับผมจะแนะนำให้เราเล่นเน้นตั้งรับยืนให้ไหวนะครับแล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวบอสก็จะตายเองนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือการยืนให้ไหวนะครับเพราะฉะนั้นตัวละครที่ผมแนะนำก็จะไม่ได้เน้นในเรื่องของบัฟหรือว่าดีบัฟต่างๆนะครับก็จะเน้นในการทำดาเมจแล้วก็การแทงและฮีลและยืนให้ไหวเท่านั้นนะครับเริ่มจากตัวดาเมจนะครับตัวที่ดีที่สุดก็คือซุนหงอคงตัวแจกของเรานั่นเองนะครับซึ่งซุนหงอคงก็จะตีบอสน้ำแรงมากๆนะครับเพราะว่าเราชนะธาตุด้วยเนาะแล้วตัวต่อมาก็จะเป็นอั้งไห่ยี่นะครับก็จะตีแรงมากเช่นกันนะครับเพราะว่าเราชนะธาตุเหมือนกันเนาะและอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้ลงด้วยกันไปเลยนะครับก็คือฉางนะครับเพราะว่าฉางเนี่ยจะมีบัฟโจมตีให้ซุนหงอคงแล้วก็อั้งไห่ยี่ด้วยนะครับในส่วนของตัวดาเมจ3ตัวนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับในการสู้กับเซียนเท้าเปล่าหรือว่าบอสน้ำนะครับและต่อมาผมก็จะข้ามไปที่ตัวแท้งเลยนะครับซึ่งตัวแท้งเนี่ยจะเป็นคีย์สำคัญในการผ่านดันนี้เลยนะครับตัวแท้งที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะมี4ตัวด้วยกันนะครับแต่เพื่อนๆเลือกไปแค่2ก็พอนะครับก็จะเริ่มจากตือโป้ยกายนะครับแล้วก็ปีศาจหมีดำนะครับ2ตัวนี้จะดีมากๆเนื่องจากว่าชนะธาตุนะครับก็จะโดนเบาลงเยอะเลยนะครับแล้วก็ปีศาจหมีดำก็จะมีบัฟโลให้เพื่อนได้ด้วยเนาะแล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีไม่ครบนะครับสามารถใช้แท้ง JD นะครับหรือว่าแท้งมังกรน้ำก็ได้นะครับ2ตัวนี้สามารถบัฟป้องกันให้เพื่อนได้เหมือนกันนะครับก็จะทำให้เพื่อนๆเราเนี่ยยืนไหวแล้วก็จะยื้อจนเอาชนะบอสน้ำได้นะครับตัวต่อมาที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตำแหน่งฮีลนะครับตัวฮีลที่ดีที่สุดที่ผมจะแนะนำก็คือราชินีแม่ไม้นะครับแต่ถ้าหากว่าไม่มีนะครับสามารถใช้น้องกวางหรือน้องผู้กันแทนได้ครับแต่ถ้าเทียบกันจริงๆแล้วผมก็อยากจะแนะนำเป็นราชินีแม่ไม้จะดีที่สุดนะครับเพราะว่าชนะธาตุแล้วก็ฮีลได้แรงที่สุดด้วยครับมาถึงบอสตัวสุดท้ายกันแล้วนะครับบอสปีศาจลมเหลืองหรือว่าบอสไฟนั่นเองนะครับสำหรับบอสตัวนี้นะครับผมจะแนะนำให้เราวางดีบัฟเจาะเกราะไว้นะครับและก็รีบทำดาเมจอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราทำดาเมจไม่ทันตามเฟสของบอสที่กำหนดเอาไว้นะครับเราจะโดนดาเมจอย่างรุนแรงนะครับแล้วก็จะโดนติดพิษไปด้วยนะครับสุดท้ายเราจะยืนกันไม่ไหวนะครับในส่วนของตัวละครที่จะใช้สู้กับบอสไฟนะครับก็จะไม่แนะนำตัวที่เป็นธาตุดินลงไปนะครับเพราะว่าเราแพ้ธาตุนะครับเราก็จะโดนดาเมจแรงแล้วก็จะติดพิษง่ายนะครับแนะนำให้เน้นตัวละครที่สามารถทำดาเมจได้รุนแรงนะครับซึ่งก็จะมีความหลากหลายในการทำดาเมจของแต่ละคนนะครับอันนี้ผมก็จะแนะนำตัวที่แรงที่สุดก็จะเป็นปีศาจกระดูกขาวนะครับแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นปีศาจหนูนะครับแล้วก็วานอนหกหูก็ใช้ได้ดีมากๆเช่นกันนะครับและที่แนะนำอีกตัวหนึ่งเลยก็คือฉางนะครับเพราะว่าจะสามารถปรับโจมตีให้เพื่อนได้นะครับและทำดาเมจส่วนตัวได้ดีด้วยนะครับต่อมาก็จะเป็นนาจานะครับที่สามารถทำดาเมจได้รุนแรงมากๆนะครับและถ้าหากเพื่อนๆไม่มีตัวไหนที่กล่าวไปข้างต้นนะครับก็สามารถเอาหลางมาใช้เป็นตัวขัดตาทับไปก่อนก็ได้เช่นกันนะครับต่อมาจะเป็นตัวดีบัฟนะครับก็จะแนะนำให้เน้นไปในทางพังเกราะนะครับเพราะฉะนั้นราชครูแพ็กก็จะมาเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในดวงใจของใครหลายๆคนกันเลยนะครับแล้วก็นอกจากพังเกราะก็จะมีติดพิษให้บอสได้ด้วยนะครับตัวเลือกรองลงมาก็คือวิหก9เสียนแล้วก็พระกสิทธิคันนะครับซึ่งสามารถพังเกาะแล้วก็ทำดาเมจได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ
สำหรับบางคนอาจจะใช้ตัวดีบัฟ2ตัวในทีมเลยก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าหากว่าทำดาเมจไม่ทันจริงๆต่อมาก็จะเป็นตัวแท้งนะครับสำหรับดันบอสไฟผมอยากจะแนะนำว่าไม่ได้จำเป็นต้องมีตัวแท้งก็ได้ครับแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆยืนไม่ไหวนะครับก็อาจจะใช้เป็นตัวแท้งลงมาช่วยบัฟป้องกันให้เพื่อนๆได้นะครับเพื่อจะได้ยื้อสู้บอสได้ตัวแท้งที่จะแนะนำก็จะเป็นแท้ง JD นะครับหรือถ้าไม่มีแท้ง JD ก็ใช้เป็นมังกรน้ำได้เหมือนกันครับแต่แนะนำให้ลงไม่เกิน1ตัวเท่านั้นนะครับเพราะเดี๋ยวจะทำดาเมจกันไม่ทันและตำแหน่งสุดท้ายก็คือตัวฮีลนะครับสำหรับตัวฮีลผมจะแนะนำให้มีอย่างน้อยสัก1ตัวนะครับหรือหากไม่ทันจริงๆก็ใช้เป็น2ตัวก็ได้นะครับตัวที่แนะนำก็จะเป็นองค์หญิงนกยูงนะครับเพราะว่าน้องนกยูงจะมีสกิลที่สามารถลดคูลดาวน์ให้เพื่อนได้ครับทำให้รอบอันติของเพื่อนๆมาไวแล้วก็ทำดาเมจได้ไวขึ้นครับแต่ถ้าหากใครไม่มีน้องนกยูงก็สามารถใช้ราชินีแม่ไม้หรือน้องกวางลงไปเป็นตัวเลือกอันดับรองลงมาก็ได้ครับจบแล้วนะครับสำหรับคำแนะนำในการผ่านด่านบำเพ็ญฟ้าดินชั้นที่ 13-17 ครับสุดท้ายก็ขอให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จในการผ่านด่านบำเพ็ญฟ้าดินกันทุกคนนะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับและหากเพื่อนๆรู้สึกยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับก่อนจากกันนะครับผมอยากแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับร้านเบิร์บบูช็อปเติมได้ทุกแพ็คนะครับรับประกันไม่มีรีฟันสะดวกปลอดภัยถูกกว่าเติมเองนะครับสามารถติดต่อได้2ช่องทางนะครับช่องทาง LINE พิมพ์ @birboo-shop นะครับแล้วก็ช่องทาง Facebook พิมพ์ birboo top up นะครับหรือว่าจะสแกน QR code นี้ไปได้เลยนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆบอกว่ามาจากช่อง Slomoji Channel ด้วยนะครับจะได้ราคาที่ถูกที่สุดนะครับสุดท้ายก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ